ตำทะเลกุ้งสดยั่วๆจ้าขายจุ๊บแซ่บลงกันเรสเกอร์สวัสดีค่ะวันนี้กับผมก็แซ่บเราคุยอีสานเกาได้จ้าวันนี้จะพาไปกินตำทะเลกุ้งสดจ้าผักสดๆเต็มถาดเลยจ้าพร้อมแล้วล้างไม้ล้างมือแล้วมากินกันเลยจ้าแซ่บๆค่ะมาจ้ายั่วๆจ้าแซ่บค่ะมาด้วยค่ะจุ๊บแซ่บลงกันอร่อยมากๆเลยค่ะดกแค่สุดมาขอเจ้ามันก่อนต้มหมูเหงาเลยเนี่ยเนี่ยค่ะไปเห็นอุ้งน้ำอุ้งหน่อยๆมาค่ะเจ้าทำกันค่ะมาค่ะวาซาบิอีสานแซ่บมากน้ำปลาใส่เลยอุ้ยยินดีขนาดค่ะ 1 2 3 let's go กุ้งสด
เผ็ดอยู่ด้วยเหรอแต่ว่าบุแดงปะนั้นพริกเผ็ดมากจะไม่แดงเผ็ดมากนะคะมาค่ะทุกท่านเหมือนกันวันนี้ก็ใส่แว่นตาหมึกเป็นตัวๆเลยค่ะมาค่ะเผ็ดอยู่ด้วยค่ะพริกเผ็ดอร่อยเวอร์แก้เผ็ดค่ะต้องกินหลายๆคนค่ะต้องแซ่บหลายหลายเผ็ดมากสีไม่แดงแต่ว่าเผ็ดนะคะ
เบิดค่ะเดี๋ยวเต้ขนมเสร็จบีบมะนาวลงไปอร่อยมากเลยค่ะไม่บัวคอยคิดอยากขนมเส้นปันไหนเดี๋ยวจะขนมเส้นแล้วค่ะอร่อยเวอร์เวอร์เวอร์ค่ะสำหรับคลิปตำทะเลกุ้งสดยั่วๆจ้าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแซ่บน้องครัวอีสานด้วยจ้าขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า